นี่ค่ะยายก็จะแช่น้ำส้มสายชูไว้1 ชั่วโมงกับเกลือนะคะนี่นะคะเทลงไปเลยแต่อย่าให้ท่วมเนื้อนะคือพอแค่ให้หนังโดนหนังเงี้ยนี่ค่ะแช่ลงไปเลยอันนี้ยายดูในคลิปเขารู้สึกว่าจะทำให้หนังฟูนะนี่ค่ะพอให้ท่วมหนังขึ้นมาหน่อยแค่นี้เนาะนี่จากนั้นทิ้งไว้1 ชั่วโมงค่ะยายก็จะเอาตัวนี้มาแช่ด้วยเพื่อที่ให้หนังเขากรอบนะคะหนังเขาพองยายเทน้ำส้มสายชูออกแล้วนะคะจากนั้นยายก็จะเอาไปล้างค่ะพอล้างเสร็จยายก็จะเอามาหั่นนะคะหั่นเป็นนี่ค่ะชิ้นสวยที่ยายก็จะมาใส่เกลือแล้วก็ใส่อโรมาเพิ่มนิดหน่อยค่ะแล้วก็จะเอาไปอบ100 องศานะคะเซลเซียส1 ชั่วโมงค่ะมาดูวิธีที่2ค่ะนั่นก็คือต้มแล้วก็เอาไปใส่ไมโครเวฟนะคะนี่ค่ะแล้วก็เอาหมูลงเลยนี่หมูเป็นชิ้นนะคะเดี๋ยวคุณยายจะแยกชิ้นออกนี่ค่ะต้มไปเลยค่ะประมาณ15 นาทีหลังจาก15 นาทีผ่านไปนะคะหมูก็เสร็จแล้วเราก็จะเอามาใส่ในกระดาษทิชชู่ค่ะวางไว้นะคะแล้วก็เดี๋ยวยายจะเอากระดาษทิชชู่ทับอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะเข้าไมโครเวฟนี่ค่ะยายก็จะใช้กระดาษทิชชู่2-3 แผ่นวางทับเลยนะคะแล้วเราเอาไปเข้าไมโครเวฟกัน5 นาทีนะคะเอาเข้าไมโครเวฟ5 นาทีผ่านไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนื้อก็จะแห้งแล้วเราก็จะเอาไปทอดค่ะนี่ค่ะหลังจากออกจากเตาอบแล้วยายก็จะมาพักไว้ให้เนื้อแห้งนะคะแล้วค่อยเอาไปทอดในน้ำมันเยอะๆอันนี้คือจากไมโครเวฟอันนี้คือจากเตาอบพักให้หมูเย็นๆหน่อยนะคะแล้วค่อยเอาไปยายก็จะทอดทั้ง2แบบเลยนะคะทั้งในเตาอบแล้วก็ในไมโครเวฟทอดประมาณ 5-7 นาทีค่ะหลังจาก7 นาทีผ่านไปนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ออกจากไมโครเวฟค่ะอันนี้เป็นตัวจากเตาอบสีก็จะเข้มแตกต่างกันนะคะสีที่อยู่ในไมโครเวฟจะจืดกว่าสีที่เข้าเตาอบแต่ยายชอบตัวเข้าเตาอบค่ะจะกรอบกว่าตัวเข้าไมโครเวฟนะคะแต่ก็ทำให้2 แบบสำหรับคนที่ไม่มีเตาอบค่ะมาค่ะมาตำส้มตำกันส่วนมากยายก็จะตำนี่แหละค่ะมะละกอหรือไม่ก็แตงที่ราคาค่อนข้างจะถูกกว่ามะละกอนะคะที่เดนมาร์กมะละกอนี่กิโลละ
40โคนอันนี้ลูกละ5โคนก็จะใช้แตง บ่อยมากนั่นแหละค่ะมาตำกันยายก็ฝานมะละกอไปแล้วนะคะฝานไว้แล้วนี่ค่ะยายก็จะใส่พริกแห้งกับกระเทียมใส่ลงไปค่ะตามชอบจากนั้นก็จะใส่มะนาวลงไปนะคะแล้วก็มะเขือเทศน้ำมะขามเปียกค่ะน้ำมะขามเปียกยายชอบเปรี้ยวค่ะใส่ลงไปเยอะๆอันนี้น้ำเชื่อมนะคะเป็นน้ำเชื่อมผงชูรสค่ะน้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้าใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะอันนี้ยี่ห้อที่ยายชอบก็คือมันมินกี้ชิไทยคิทเช่นนะคะใส่ลงไปตามชอบแล้วก็น้ำปลาค่ะฟิชซอสนิดหน่อยค่ะเพราะว่าปลาร้าเราก็เค็มแล้วนะคะจากนั้นก็จะใส่มะละกอลงไปอันนี้เป็นข้อเลือกนะคะจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ยายจะชอบใส่ไอตัวเนี้ยภาษาอังกฤษเขาเรียกซิลันโต้นะคะหรือว่าผักชีฝรั่งบ้านเราแต่ใส่ไปแล้วรสชาติจะดีนะคะใส่แค่นี้แหละไม่ใส่เยอะหรอกแล้วก็ตำค่ะอันนี้ยายใส่พริกเยอะนะคะยายใส่พริกเยอะมาก พอเราอย่าตำเยอะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเส้นจะเละสีสันตายขึ้นโอ้ยน้ำลายไหลชิมก่อนนะคะชิมก่อนโอ้พริกแห้งที่นี่ไม่เผ็ดนะยายว่าพอดีมากขอปลาร้านิดนึงโอ้ถามว่าแซ่บไหมคะยายทั้งแซ่บแล้วก็แสบไปจัดจานกันค่ะกินไปไทยหลังสวัสดีค่ะใกล้ถึงวันคริสต์มาสแล้วนะคะช่วงนี้ยายยุ่งยายต้องขอโทษด้วยนะคะไม่ได้มา4 วันเพราะว่ายุ่งกับไปซื้อของขวัญคริสต์มาสแล้วก็งานก่อนคริสต์มาสไปกับเพื่อนแฟนแล้วก็กับครอบครัวนะคะคือเราจะมีการกินก่อนคริสต์มาสนะคะเขาเรียกว่าอะไรล่ะยูลโฟกัสที่นี่ยายก็ยุ่งไปกับพวกเพื่อนๆแฟนนะคะแล้วก็บริษัทของเขาก็เลยหายหน้าหายตาไปค่ะวันนี้ยายได้ทำคลิปให้แล้วนะคะคลิปหมูกรอบซึ่งจะมีทั้งไทยพี่น้องเราชาวไทยชาวลาวชาวเวียดนามแล้วก็หลายๆประเทศขอมามากเลยขอหมูกรอบอีกครั้งหนึ่งยายก็เลยทำให้ดูแล้วก็กินให้ดูเหมือนคลิปนั้นนะคะก็เลยแบบเอามาโชว์อีกรอบหนึ่งนะคะไม่ใช่ยายกินเป็นแต่ส้มตำเด้อแต่ยายอยากบอกคลิปหมูกรอบนะคะคลิปหมูกรอบยายตำสตอลงไปด้วยเด้อหน่อยนึงโรยเหมือนเดิมสร้างภาพ หมูกรอบที่เหลือยายก็จะไปผัดค่ะผัดนู่นผัดนี่ผัดไอ้กะหล่ำไม่ใช่ผัดคะน้าหมูกรอบอะไรอย่างเงี้ยกะเพราหมูกรอบนะคะยายก็จะเอาไปทำนี่ค่ะ
นี่ค่ะแซ่บเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง